สวัสดีครัสวัสดีครับยิบนดีต้อนรับเข้าสู่ช anel แฟนบอยสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นการรีแคปเนาะ Head to Head หมายใครว่าพวกมันไม่ถูกกันใน EP ที่9นะจ๊ะทุกคน อืม EP เป็น9การแล้ว รีแคปหรือเป็นการจบฟ้า EP ฟ้า9มีแล้วคือสองคนก้าวไปไหนก้าวกี่โมง9 จังหวะสามช้าหน้าใช่สองหลังเออสามหน้าสองหลังสามนั่นแหละช้าช้าช้าอ๋อเหรอช้าช้าไปหน้าแค่2เหรอถอยหลังไปถู3เหรอก ก็คือถอยไปไกลกว่าเดิม คือฉันงงว่าตกลงไปไหนปวดหัววะคือมันมันถ้าสำหรับฉันนะนิดนึงมันไปขยับมาแค่อีกนิดนึงนิดเดียวคือมันนิดนึงเพมันคือราะว่ามันอยู่ในพาร์ทสุดท้ายอ่ะเหรออย่างอย่างฟาร์มก็เอ้ยเริ่มเริ่มละเริ่มละอ่า จะไม่แบบว่าเอ้ยอ๋อให้อโอเคภัย อันนั้นอ่ะคือพอเรามองว่าเส้นเรื่องหลักเนาะมันก็คือคู่ของเจโรมกับน้องจินถูกไหมอือืมมคือเส้นเรื่องของเจโรมกับจินอ่ะแทบจะเล่าเหมือนเดิมเลยเว้ยใช่ฝันจบด้วยพีคแล้วจูบอีพีก่อนก็ท่านี้ฝันพีคแล้วจูบอืมเข้าโรงเป๊ะพยาบาลแล้วก็กลับมาจูบเข้าโรงเออพยาบาลแล้วก็กลับมาจูบอยู่อย่างเงี้ยแหโอ้ละงงฉากสุดท้ายอ่ะฉันลุ้นมากว่าจะน่าจะต้องพูดละอืมใช่อ่ะพอจูคือบปั๊บจบละฉันจตอนแรบละกนึกว่าเธอเวลาเหลือแบบว่าเอ้ยไม่น่าได้มันจะพูดละเริ่มพูดทิ้งไว้ก็ได้แบบว่าเหมือนเปิดหัวไว้ว่ากูกำลังจะบอกอ่ะแล้วอืมจบอืมก็ยังดีนะแต่นี่ มาเขาเคยถ้า บอก EP 12แหละ ถ้าจะบอกว่าถามว่าเรื่องเดินไหมถ้าเรามองถ้าเรามองไปในแบบวิเคราะห์มากขึ้นอะไรอย่างนี้ ตอนนี้กำลังมองว่ามันมันใช่ฝันจริงหรือเปล่า เอาคือมันเหมือนเอากับมันเหมือนกับว่าเจโรมอ่ะทุกครั้งที่เสียจินไปอ่ะเขาจะเอาตัวเองอ่ะย้อนกลับมาเว้ยทุกครั้งคือเหมือนภาพที่ที่เสียเห็นอ่ะ จีนไปแล้วจะย้อนกลับมาหรอคือแอบสนุกกับคีย์เวิร์ดที่ว่าอันนี้เรื่องจริงหรือความฝันคือรู้สึกว่าเหมือนเจโรมอ่ะเขาก็ใช้ชีวิตของเขาไปเรื่อยๆอ่ะกระทั่งไปเจอเหตุการณ์ที่แบบจินตุยอ่ะพอทุกครั้งที่จินอืมตุยอ่ะเขาจะวีดแล้วเขาก็จะย้อนกลับมาณจุดใดจุดหนึ่งของเวลาในอดีตอ่ะอ๋อป้าหมายถึงว่าตอนมันไม่ได้ทราเวลเลอร์หมายความเหรอไงนะเหตุการณ์มันเป็นอันอย่างนี้ใช่ไหมแบบกลับมาเรื่อยๆอ่ะกลับคืมาอกลับมาทีละช็อตกลับมาณตอนหลับที่ใดที่หนึ่งในจุดของอดีตอ่ะอ๋อมันก็เลยตื่นมาเลยคิดว่าฝันไงเดี๋ยวมันเลยคิดว่าตัวนะคือเหมือนเองมันมันเลยคิดว่าตัวเองหลับแล้วฝันฝันร้ายไปแต่ฝัความนปึ้งแต่แล้วพอความจริงจินอ่ะ ใช่ตุยไม่ใช่แล้วก็มาฝันไปหมายถึงว่าเหตุการณ์ปัจจุบันป้าหมายถึง30 ปีตอนอายุ30อ่ะนางก็ไปเห็นว่าจินตุยนางก็เลยย้อนกลับมาตอนที่ยังนอนอยู่กับจินที่บ้านอืมคือแบอ่บชีวิตาของเจโรมันใช้ไปเรื่อยๆนะใช้ปุ๊บพอจินคือทุกพอจินตุยมันก็จะย้อนกลับมาทุกอันเป็นปัจจินตุยมันจุบัน ใช่ทุกอย่างเหมือนไม่มีอนาคตทุกอย่างคือปัจจุบันเหมือนมีจุดเซฟอยู่เอประมาณนั้นอแล้วแล้วพอตุยแล้วตรงนู้นพอจินปุ๊บก็ตุยก็กลับย้อนกลับมามาจุดเซจุดเซฟฟอีกใช่จุดนี้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งจุดเซฟคือจุดที่นอนอ่ะคือจุดที่หลับอยู่อ่ะอืมมันก็เลยรู้สึกว่าเหมือนจริงมากๆไงไม่รู้ว่าอันนั้นยังไม่รู้ไม่แต่ต้องดูแต่หลายอย่างมากแอบจับได้จากความฝันในทุกๆเคสว่าเสียงมันจะมีเสียงซาวด์แปลกๆใส่อยู่ในทุกอืๆพีเรียอืดมนั้นอย่างเช่นว่าอันล่าสุดที่ตอนเข้ามาเจอพ่ออืมที่ร้านแม่อย่างเงี้ยมันมีซาวด์แทรกออกมาให้รู้สึกได้ว่ามันไม่เรียวอ่ะมันมันไม่ใช่ไทถูกม์ไลน์ปัจจุบันน่ะอันนี้อืส่วนตัวที่ได้มยินนะ แต่เพียงแต่คือตถูกอนเนี้ยมันก็เป็นการตั้งคำถามอย่างที่ตอนจบก่อนจบไอ้รีแอคไปแล้วตกลงอะไรวะกูชักงงแล้วว่าแบบตกลงมึงซ้อน3-4ไทม์ไลน์ก็เหอะแต่เพียงแต่ตกลงฝันคือ ในฝันแล้วฝันอีกทีหนึ่งใช่เจกอันเนี้ยกำลังนึกถึงหนังเรื่อง Inception อืมโอ้อืมยเอาขนาดนั้นเลยเหรอเจ๊ก็คือจริงๆเจโรมคือนอนอยู่อย่างนั้นนอนอยู่จเฉยๆอ๋อริงๆแล้วว่าเจอ่ะจากสามเนี่ยเหรอสิบปีนู้นอ่ะก็นอนพอหลับแล้วฝันพอพอฝันแล้วก็ฝันซ้อนฝันเนี่ยนะก็เลยแบบไม่รู้อะไรก็คือมันคือความจริงพอกันแน่เธอฝากแค่นี้ก็งงหัวไปหมดแล้วค่ะถอดสแควร์รูทไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ อืม
อ่ะคือมันสมนางมุตินะ มันฝันเรื่อยๆแล้วนางตื่นก็ต่อเมื่อจินอาจจะตุยหรืออะไรเงี้ยนางก็จะตื่นขึ้นมาในฝันอีกอะไรอย่างงี้ แต่สิ่งหนึ่งนะลุงนะไม่ว่าจะฝันหรือจริงมึงเป็นอะไรทำไมหนูไม่พูด มึงเป็นอะไรกัน ต้องอย่างนี้เลยต้องมาอย่างนี้มึงเป็นอะไรกันก็เดี๋ยวคือมา ก็คือด้วอมยอยู่นั่นแหละคือจะเป็นด้วยจะตาวัยแล้วยวุฒิก็ยังก็เลยังยจะไม่กล้าอมเขาอยู่นั่นแหละทำให้อีกคนนึงเสียความรู้สึกหรอกก็ไม่ใช่ปะ จะอวัยวุธอะไรสตาร์ลิมปิกวิ่งเร็วมากเมื่อกี้ตรงไม่เกี่ในยวไม่ร้านอ่ะนับค่ะวิ่งไม่ออกหรือยังไง เออไม่ใช่อ๋อวิ่งไม่ออกไม่ป้าใช่อะไรเคยบอกป้าไงว่าถ้าเกิดในวิ่ง ความฝันน่ะมันจะพาอ๋อมันจะหนืราไลซ์ไปดในระดับหนึ่งเอมันจะหนืดมันจะหนือคือดไม่ใช่เมื่อกี้มันยังไม่ได้วิ่งเลยค่ะออกมาหน้าประตูปุ๊บก็ยืนมองเขาขึ้นรถกับแม่เขาอยู่นั่นน่ะเขาบอกนะครับว่าเสาต้นนั้นนะป้าขับผ่านไปทำงานทุกวันฉันยังไม่เคยเห็นเลยค่ะว่าเกิดอะไรที่ขึ้นตรงนั้นแบบว่าทั้งที่เห็นเขาเรียกอะไรในหัวก็เห็นอยู่นะว่าเขาจะขับรถลงไปชนอืมแต่ก็ใช่คือมายืนมองอยู่หน้าร้านยืนมองว่าเขาจะไม่ขึ้นรถแต่สิ่งหรือยังที่สำคัญที่สุดในฉากนั้นน่ะทำไมไม่คว้าก่อนที่เขาจะวิ่งในเมื่อเห็นทุกอย่างถูกอยู่แล้วอืมคือถ้าเป็นเราอะเราจะตั้งสติได้ตั้งแต่ตอนที่เห็นวิ่งเข้ามาแล้วเจอพ่อแล้วว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันจะต้องวิ่งออกไปนะไปขับรถนะเดี๋ยวแม่วิ่งตามไม่ใช่นะโฟเซนเราจะต้องคว้าเป็นตั้งแต่แรกแล้วว่าเฮ้โฟยเซนฟู้ดมึงอย่าออกไปแต่ถูถ้ากคิดว่าอันนั้นคือในฝันในฝันมันเหตุการณ์เป็นแบบนั้นแต่พอตื่นขึ้นมาน่ะกูจะทุบหลังลูกแล้วตอนเนี้ยกูจะทุบแล้วจริงแม่น้องเจมาดึงลุงไว้หน่อยค่ะ ๆ เราอีหลาเจนนู่นก็อีหลานคงเดาไหลอีหอยู่ลานตัวหนูนั่นคือทิ้งถังขยะไปแล้วมาจัดการอีลูกต่อแล้วตอนนี้ เจเลือดก็เดาไหลอยู่แต่นั่นนะโอ้เดี๋ยวตกลงไปทำไงไม่อ่ะเอาจริงๆนะอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุดสำหรับคนที่เป็นอย่างนี้นะ ใช่ ใช่ มันไม่อันตรู้ว่าจรายนะ ริงๆนะอีกอย่างอันนี้อันตคือนางก็รายมากเป็นคนนะพูดเองว่านางแยกไม่ออกแล้วตอนนี้ว่าอันไหนความฝันความจริงซึ่งมันถึงเอเวลาที่จะอ ต้องพูดแล้วไงว่าตอนนี้ตัวเองไม่รู้ว่าอยู่ในจุดความจริงหรือว่าจุดความฝันแล้วอืมคือมันต้องพูดให้จินมันรู้แล้วคือจินมันเห็นเจสภาพเนี้ยต่อให้พูดไปว่าแม่ว่านู่นนั่นนี่เล่าแค่ในความฝันก็ได้ไม่ต้องเอามาเล่าเหตุการณ์จริงว่าพ่อกับแม่บอกปุ๊บจบปั๊บเลยใช่ นะลุงคือมันต้องบอกใครสักคนหนึ่งรอบตัวเนาะเพราะว่าจริคนที่เป็นงอย่างเงี้ยคนที่แบบละเมอเดินหรือฝันแล้วอืมลุกขึ้นไปทำอ่ะในห้องคือแทบจะต้องบุทุกอย่างแล้วอ่ะคือไม่ให้มีขอบโต๊ะขอบเตียงคมเก็บของมีคมล็อกประตูหน้าต่างด้วยซ้ำค่ะแต่อันนี้มันเป็นเรื่องจริงอ่ะครั้งแรกนะ ครั้งแรอืกอันเข้าใจนี้ครั้งได้แรกนะที่เห็นว่าจะแบอืบว่ายังพอมเข้าหลุดใจได้ว่ายังไม่ได้ป้องกันอะไร แต่ทีเนี้ยคือมันเป็นเหตุการณ์อย่างขนาดนี้อย่างที่บอกตัวอ๋อเจเองมันก็ควรจะต้องพูดอะไรออกมาได้แล้วก็คือก็คือควรได้ถ้าเจแล้ว EP พูหน้าดถ้าไม่อืพูดอีกม ก็คือถ้าเจพูดมันก็คือมันควรจะจบใน10 EPไง คือคือน้องเจถ้าน้องเจป้าก็จะบอกนะถ้าน้องเจพูดน้องจีนก็จะได้มาดูแลน้องเจตลอดหนูเจอได้ไม่ต้องกลับไปนอนบ้านไงลูกใช่เอแล้วอไม่แล้วอีกอย่างหนึ่งคือถ้าพูดปุ๊บจินลุงเชื่อว่าจินเองมันก็จะเย็นลงจีนมีสติอืมพอถูกมีสคือติหน่อยเจมันแบบโรเล่าให้มฟังว่าเนี่ยอีสิ่งที่กูเป็นเนี่ยกูเพอุ้ยราะว่ากูเห็นภาคนละพนู่นเรื่องครับป้า นั่นนู่นนี้อะไรอย่างเงี้ย อืมก็คือถ้าอีพีหน้าน้องเจยังไม่พูดนะไปอยู่ถังเดียวกับอีแวนเลย อีแวนนี่คือปล่อยวัดแล้วตอนเนี้ยไม่รักหลานโอ้โหคนหนึ่งอะไรนะคนหนึ่งก็คือไม่อยากที่จะเขาเรียกอะไรคนหนึ่งเปิดคนหนึ่งอยากเปิดอีกคนหนึ่งอยากปิดเนาะอีกคู่นู้นนี่ข้ามไปคู่นู้นแล้วสลับมาคือคู่มันเป็นปัญหาว่าไอเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องแปลกนะถ้าว่ามันไม่คุยกันว่าคนอยากจะเอาประมาณไหน คนหนึ่งอืมันก็แบบวิมลลิ่งที่อยากจะเปิดเต็มที่เพราะกูชอบของกูอีกคนหนึ่งก็กูอยากปิดเพราะกูเป็นอย่างนี้ก็เลยไม่รู้จะตอบว่าไงคือแต่สองคนมันไม่จูนมันก็ไม่รู้จะตอบว่าไงไงหมายถึงตัวของแวนยังไม่กล้าเปิดว่าชอบผู้ชายอย่างนี้ประไม่รู้มาณนี้ไหมไม่รู้ว่าเหตุผลอะไรไม่รู้ไงอันนี้ไม่มันรู้เหตุผลไม่รู้อะไรเลไงแต่ยหมายถึงว่าที่เราเห็นคือมันไม่อยากบอกว่ามันเป็นแฟนกับฟาร์มเออืมอแต่เราไม่รู้ด้วยเหตุผลอะไรว่ามันไม่อยากบอก ยังไม่เคยในขทำณะเอาหรือยังรักษาเชิงด้วยนิสัยเของความเจ้าออชู้ไม่หรือใดแต่ในขณะถ้าอย่างที่มันมีแฟนคนนั้นบอกอื่นใช่มันบอกในเพื่อนขณะที่มีหมดนะแฟนคนอื่นนางพูดหมดไงใช่ๆเออฉันว่าถ้าบอกฟาร์มไปแบบว่ายังไม่พร้อมที่จะเปิดตัวแบบหมดเพราะนู่นนี่นั่นฟาร์มเข้าใจนะบอกเป็นอะไรก็ได้ว่าเอ่ยมึงเป็นแฟใช่ไงนผู้ชายคนแรกของกูขอกู
ให้เวลากูนิดนึงอะไรก็ว่าไปเนาะ เอได้ อ เป็นอะไรนี่คือไม่ เอ่ย พูดอะไรเลย ฮะแวนเป็นอะไรเอ่ย ขอโทษขั้นที่100แล้วไหม แล้วมาใส่อารมณ์อีกนะ เอ เอ อ อ มีสิทธิ์อะไรไปวิงเขาโอเค แล้วมาวีนแบบเนี้ยเหมือนแบบ จะว่าเล่นดีส่วนเล่นดี แต่การที่หนูไปตะคอกใส่เนี่ย ไม่โอเค โอเคเล่น แวนอันนั้นไอแวนไม่ใช่จาว่าป้า เออจะว่าเล่นเก่งลูกซินนามะหนูเล่นเก่งป้าชมอีแวนต่อทีเนี้ยคือขออีแวนเนี่ย เป็นอะไร เป็นตะคอกไม่เรา เขาทำไม คือเอาเราจริงๆคือ มาบอกว่า ถ้า อยาก ตัวเอง เปิดก็บอกไปเลย บอ แล้ ก ว ไปเล คือย ถ้า นะเหมือน ถ้าคิด ประ ไป ช ตั้ ด งแต่แรกอะว่าตัวเองไม่อยากเปิดอะไม่เนี่ยอย่างเงี้ยมึงไม่ควรจะไปขอเขาคบ เออ แล้วก็ไปขอเขาเอง คือเป็นคนขอเขาด้วยไงประเด็นน่ะ แต่ อยู่ใกล้แล้วก็จะเคกระบาลสักทีสองที คือไม่อยาก เดื จะ อด บ อ อก ยู่ ใคร แต่ไปฟิตเนสก็ไปนอนหนุนตักมั่งอะไรมั่ง เออ มันย้อนแย้งไง ไม่รู้เพราะอะไรอ่ะเนี่ยแล้วก็คือไม่มีแบบว่าหินเหินอะไรเลยด้วยนะว่าทำไมถึงไม่ยอมพูดอะไรอย่างเงี้ย หรือ ตอนจัง เดี๋ย ห ว วะ นะ ที่ ฉั ไป น ร ขอ อ วิ ถ่าย เคราะ แบ ห์ บ ก่อน เห็นไหมที่ คือ ที่ว่า มันจะ แบบ ต้อง ว่า ลำพึงลำพันใด หรือเพื่อนกลัวเพื่อนล้อเพื่อนเลอะอะไรก็ว่าไปอะไรอย่างเงี้ยกู มั ก็ นไม่ ไม่รู้ไงมันไม่ คน มี อย่าง อะไร แว เล นมัน ย ไม่ อ่ะ น่ากลัวเพื่อนรอปะ ๆ เอ อืม อ สมมุติถ้านางจะเฟลิร์ตแบบเฟิร์สคน ไม่หร นู้ อน ก คน คือ นี้อ่ะนึกออกไหม เดาว่ายังไม่ได้คัมเอาท์แค่นั้นแหละ คื ห อ รื เนื่องจาก ยัง มี ไม่ได้รักจริง มีแฟนเป็นผู้หญิงหมด2คือก็อาจจะเป็นตัวขั้นเวลาจริง ๆ ก็ได้ ไม่ได้รักจริง แต่แค่ไม่อยากเสียเขาไปเฉย ไม่ ๆ คื แต่ อ ว่าควา เขา มชัด ดู เจน แล มัน เรา คือ ดี เพื่อน มันเป็นความชัดเจนของความเป็นเพื่อนอยู่แล้วไง ไม่งั้นก็เป็นแค่คนขั้นเวลา เออ โอ้โหถ้าคนขั้นเวลาเฉยๆ ก็ นี่ เปรตนะ เอาพูดเลยถ้าขั้นเวลา ไม้ห เนี่ น้าย 3แล้วนะไม้หน้า3 คื แล้ อ วนะ ถ้าเป็นคนขั้นเวลาเดี๋ยวป้าไปเลยไปช่วยเก็บของโยนออกมานอกห้อง ก็คือ ป้าไปอยู่ นอ แท กจาก น เอามันนอกจากเอามันไปทิ้งวัดแล้วเดี๋ยวจะไปจับกลับมาแล้วก็ไปทำหมันด้วย ถ้าเป็นอย่างนั้นถ้าเป็นอย่างนั้น ไม่ได้แล้วนะ เธอปีหน้านี้มกราวันที่เท่าไหร่ไม่รู้จำได้แล้วต้องไปลงทะเบียนฝากไมโครชิปแล้วนะ เอ ห้ามปล่อยวัด อ แล้วนะเธอ หมาเหรอ หมายถึงพวกเราเนี่ยหมา เดี๋ยว มา ก็กลับไปคืน เดี๋ยว ดีกันเชื่อ ใช่ คือฝั่งไมโครชิปเนี่ยคือพวกเราเพราะเดี๋ยวเขาก็ดีกันค่ะ ดูทรงแล้วเนี่ย พวกเราเนี่ย ไม่พวกเราก็จะเอาบึ้ง พวกเราเนี่ยต้องเดินไปเขตเองเพื่อขอฝั่งไมโครชิป อืม ก็คือแค่แวนทำกับข้าวให้กินฟาร์มยิ้มเลยงี้ ก็ หาย คน แล้ว มันชอบเอาจริง ๆ เดี๋ยวสุดท้าย แต่วั มัน น นี้ จำประโยคที่เจ๋งพูดเสมอได้ไหมล่ะ you had me at hello จบ คือถ้าฉันเป็นแวนนะ ฉันเห็นฟาร์มตอนโกรธกูเยี่ยวแตกแล้วกูกลัวแล้วค่ะ เอาแต่ยีนั้นหน้าโมโหคือโมโหร้ายมากนะ โหมด ห น น้าร โม ก โหคือน่ากลัวมากนะเว้ย จริง โหมดไอ้พวกนั้นยังบอกโหมดนรกเลยไม่เห็นเหรอเปิดโหมด เออ ฟาร์มโมโหน่ากลัว แสดงว่า เออ เพื่อนเคยเห็นโหมดนี้มาก่อนแล้ว เออ แล้วชีไม่เอาอะไรเลยนะเพราะชีโกรธแล้วอ่ะ อืม ชีโกรธจริงนะ นางต้องเอาจริงแล้วไง ไม่แล้วก็คือให้ แต่ อิก ว่าน อให้รู้ว่าอิกนอไง ในเมื่อมันไม่มีความชัดเจนให้กูเลยตกลงกูกับมึงเป็นแฟนกันจริงเหรอ อืม แล้วแบบ ก็บอกว่ากูกับมึงคบกันแต่ทำเหมือนเราไม่ได้เป็นแฟนกันอ่ะ เอ แล้ว อ มาตะคอกว่าเนี่ย กูบอกแล้วไง คือมันไม่ใช่การบอกเพราะอยาก พอ บอก ใจ อะแต่ ยั มัน ง คือ ใช่ มันคือประช ป ด ระช แต่อ ด ย่างเงี้ย จ้า ประชด เสร็จแล้วไง ก็ กูขอโทษอีกแล้วขอโทษอะไรอ่ะ อืม ยังไม่รู้เลยที่ ข ข อ อโทษคือขอโทษเรื่องอะไรอ่ะ ถูกรู้ตัวหรือเปล่าขอโทษเรื่องอะไร จริง เดี๋ยวนะ ปีหน้า น่าจะใช้คำนี้แล้วมันได้ผลไง ปีหน้า ก่อนหน้านี้ 2026 ของเซิร์ฟจาว่าเรื่องอะไรนะ หอพักอรวนอะไรนะคาออส รูมเมท ที่เป็นหอพักที่มี3 คู่อ่ะ อ๋อ ก็พี่เซิร์ฟคงจะไม่ได้โกรธในเรื่องนั้น โอเค สบายใจละกลัว ไม่แต่เอาจริงคือตอนเนี้ย มันสำหรับคู่นี้นะ มันไม่มีความกระจ่างอะไรเลยสักอย่างเดียว อืม นะมาถึงตอนนี้ก็ยังไม่กระจ่าง อืม ว่าสรุปแล้วยังไงกันแน่ มันคือความคอนทราสต์มากเลย คู่นู้นก็หวานฉ่ำหอมไม่หยุด รัก พูด ละ ห มุ วาน นแต่ว่าเม็ดเยอะ อืม เพราะฉะนั้นฉันเข้าใจฟาร์มเลยว่า มึง
ไม่กระจ่างให้กูเลยสักอย่างว่ามึงรักหรือไม่รักกันแน่หรือมึงจะยังไงมันคบอะไรแบบอย่างเงี้ยไม่เห็นอนาคตคืออะแบบมันไม่ไม่รู้คบเห็นถึงความจริงจังแล้วก็ใจอืมเพราะมันแล้วพอฟาร์มถูกย้ำกับจะพูดคำพูดไงอืมอันนี้มันคือลักษณะของคนเจ้าชู้ชัดๆอะพอคนหนึงจะพูดเรื่องจริงจังก็จะเบี่ยงหนีก็จะแบบเบี่ยงหนีอีกนออะไปใช่เรื่อยๆอ่ะใช่ก็ดีแล้วถูกแล้วก็โดนไปอย่างเงี้ยมันก็ถูกต้องแล้วมันเป็นอ่ะจะเอาอะไรอีกอ่ะคือลุงถึงมองว่ามันเป็นคนขั้นเวลาเหมือนเอาฟาร์มมาเป็นคนขั้นเวลาอืมเพราะว่าเหมือนมันยังไม่เจอคนที่มันชอบอ่ะใช่ต้องคบไม่ไปหรอกมันก่อนอ่ะจะต้องเจอเหตุการณ์ใดๆอีกสักหนึ่งเหตุการณ์อย่างหนักหน่วงแล้วแต่มันถึงมันสามจะเริ่มอีพีแล้วเทิร์นได้ นะเจอีแวนเนี่ย3 EPติไม่ดแล้วนะแต่คือสุดทำแฮตทท้ายแล้วริกแล้วนะนี่ไงนะวันเนี้ยมันถูกเร่งด้วยเหตุผลของการถีบออกแล้วไงอืมเพราะฉะนั้นถามว่า EP หน้าสิ่งที่มันควรจะคือมันต้องถีบออกแล้วเจอเหตุการณ์อะไรหนึ่งอันเพื่อจะกลับมาแลนด์ลงไปได้อ่ะก็คือฉันเข้าใจความรู้สึกของแฟนคนก่อนหน้าของอีแวนละที่โยนเสื้อผ้าลงมาจากนอกหน้าต่างเนี่ยถ้านั่นแหละเป็นกูก็โยนอ่ะเออ นี่ฟาร์มมันยังดีนะมันไม่โยนลงมา เออยังให้คือนอนกอดจับแขนนะถ้าเป็นโอ้โห ฟาร์มแบบไม่โยนเสื้อผ้าค่ะโยนอีแวนลงมาเลยค่ะ ลงมาจากระเบียงเหรอ เออ ฉันอยากเจอแฟนคนก่อนของอีแหวนมากเลยฉันจะไปจับเข่าพี่ขอโทษนะคราวที่แล้วที่พี่ว่าหนูไว้ พี่รู้แล้วว่าหนูเจออะไรมา หนูควรจะโยนตะกร้าใส่หัวมันตอนนี้ไม่ได้โยนลงพื้น ตอนนี้คือไอ้หลานมันงงกันนะว่าตกลงรักกูจริงปะวะได้ไอแวน ได้เอแวนออ๋อนี่เรียกด่าแวไอแล้วน นะเนี่ยส่วนเรียกส่วนจาเรียกไอว่าเป็นเลยไหม ผลพวง EP นี้คือเรียกไอแล้วนะไม่เรียกแวนเฉยๆแล้วนะมีสรรพนามฉันไม่ให้แล้วรู้ว่าจะคำนำหน้าจบยังไงสำหรับแล้วคู่นี้เอาจริงๆนะตั้งแต่เกิดมาดูซีรีส์วายนะนี่เรื่องนี้เรื่องแรกที่นายเอกโดนเยอะขนาดนี้ เออไม่เคยโดนเลยนะไม่มีใครเราไม่ค่อยจะอะไรด้วยนะยิ่งเฉพาะหลานรักหลานหโดลานยปกรักทั้งหลายตินายนะไม่มีไม่โดเนาะยปกตินายเอกจะเป็นฝ่ายโดนกระทำไงปกติเอจะมีแต่ลูกเขยอคนเปรซีตรีส์ลูกเขยคนเปรตเออแต่มันจะเป็นนั้นกลายเป็นนายเอกกลายเป็นลูกหลานคนเปรตอันนี้เป็เอานลูกลูกเขยไผ่คนเปรต ลูกไพ่ลูกไพ่คนเปรตเลยไอ้คนเนี้ย อันดับหแวนึ่งนลูกยังไม่มีใครมีแวเนี่ยแต่นจะเป็นติดอันดับเนี่ยมันไปอีกสิบมาเป็นอันดับปีหนึ่งเลยนะเพราะว่ามันยังไม่เคยมีใครมี ใช่ เออ หนึ่งลูกไผ่เดียวในใจแวนจะเป็นแวนจะเป็นหนึ่งเดียวคนค่ายนี้ในฝั่งของนายเอกอืมถูกต้องเป็นค่ายฝั่งเคะลูกภูมิใจเถิด ตีกู้มาไก่ค่าย อ้าวเหรออีกค่ายยังไม่อ่ะได้พักอีกเหรอ อีกค่ายก็อยู่ตรงยังนั้นแหละเจ้าค่ายตัวเขาดังโนยังมาบอกเลยว่าเนี่ยเขาหวังว่าเฮียก่อจะมารับไม้ต่อจากอีค่าย ไม่ค่ะนี่ดูอียก่อมาหลายอีพีแล้วยังไม่ทันได้ครึ่งหนึ่งยังไม่ถึงกึ่งหนึ่งของอีค่ายเลยค่ะ อืมงั้นก็เนี่ยก็คือค่ายกับแวนไปคบกันจบ คือโอ้ตายอี ฮะ คือเฮียก่ออีเฮียก่อมันมันตั้งต้นที่เปรตมาก่อนแล้วอเออยู่ๆมันก็พัฒนาการความเปรตมันลดลงเห็นไหมอืล่ะแต่อีกอ่ค่ายก็าคือแต่เปรแวตตั้งนแต่หัวจะหลดเท้าแต่แวนแวเนี่ยนน่ะตั้งต้นที่เป็ดเปรตมาก่อนไหมเปรตอีอีแวนแต่อะตอนนี้ก็ไม่เปรอีแวตอยู่นอะทำให้เรารักมาก่อนไงอ่า จำได้ไหมล่ะไม่งั้นจุกจะไปด่าอีแฟนเก่ามันเถอะแล้ว ตาวันนั้นก็จริงคือบางตาหลานรักเฉยเออแวนมันน่าแล้วเนี่ยรักไงแรกๆเปิดตัวมันน่ารักๆอืทุ่มมเทความรักอุตส่าห์เขาเรียกอะไรนะกลั่นน้ำนมออกมาเลี้ยงมัน ก็เอ็นดูมันเนาะมันเอแบบเสียอ พ่อเสียแม่ไปเนาะไปอยู่กับมันอะไรอย่างเงี้ยอืมปวดหัวเลยเอด่าหลานปอวดหัวเลย โอ้ดีกว่า แล้วก็ตลกเหมือนกันนะ ด่าไม่ด่ามาตลกวันนี้ก็เอเจก็มาแย่งซีนอีกแล้วเอเจมาที่ไรคือแย่งตลอดทุกรอบเลยอ่ะ โดนเดาะไป2 ที แต่ชอบจริงนะไอ้มุกคอมเมดี้ของการตีอันนั้นน่ะแล้วแบบตีรู้สึกตีได้ถ้วยมากหรอกเชื่อแบบมันได้ใจตีแล้วอ่ะซุดอ่ะเห็นไหมเอตีเพื่อนอตีแล้วมันซุดอ่ะ มันเป็นการตีแบบใหม่ เลิศอ่ะมันมาทีไรมันได้มีมทุกทีเลย เอชอบอตั้งแต่ตอนที่อยู่กับแวนกับฟาร์มแล้วที่บอกเฉลยว่าคบกันอ่ะ ไม่ลุงชอบไอ้นี่ หรือมันวางยาว ชอบตั้งแต่ตรงนั้นเลย เอจริง ๆแล้วชีไม่อยู่มันไปคณะตัวทำให้แบบ เองเลย ก็คือมาอมายู่ตรงนี้อยู่กับเพื่อน นี่ถึงบอกไงว่ามันจะเรียนจบไหมที่จินมันถามเจงไงเมื่อไอ้ไม้มันจะเรียนจบหรือเปล่า มาเป็นเหยื่อ
เนาะอืก็มEP หน้าอันนี้คาดเดาว่าน่าจะต้องคืบแล้ว EP 10แล้วเธอ ถ้าไม่คืบนะตอนนั้นแหละ อันนี้ประกาศเลยนะเปล่าประกาศเลยถ้าไม่คืบกูจะด่าแค่รีแคปยันท้ายรีแคปเลยนะ ถ้าไม่คืบ EP หน้าคนที่ถูกด่าแทนอีแวนคือนะคะ แต่อย่างน้ไม่อยแล้วๆ นอก EP จากไม่นี้คืบนอกจาเออกไม่คืบแล้วยังมีเรื่องใหม่มาอีกเห็นไหมล่ะที่เจนไม่ใช่เจนที่จินนอนอยู่โรงพยาบาลแล้วก็อีหัวปูดติดเออผ้าโดนอะไรมาก๊อซอยู่แล้วก็อะไรก็ไม่รู้อ่ะคือดูสแสดงว่าภาพเหมือนคนป่วยแต่ว่ามันมีผ้าก๊อซติดหัวนี่แหละคืองงตรงนี้แล้วลายตุยด้วยนะเออหรือว่านางก็ฝันเหมือนกันแล้วแบบว่าละเมอฮะ หัวชน ไม่แต่ใไม่รู้ดๆคือวันเนี้ยสิ่งแต่ที่วันนี้ได้เห็นซีนอารมณ์หเอลายๆซีอได้นที่ได้เห็นเลิศการเล่นของน้องๆนะเล่นทีมเก่งเล่นดีมากนะใช่คือต้องชมหน่อยแล้วด่ามาเยอะแล้วมีชมมั่งอืมชมการแสดงอืมคีนอ่ะที่คีนเล่นเข้าเข้ากับซีนกับพี่มอสพี่หนุ่ยอ่ะพี่หนุ่ยเนาะพี่น็อตที่โอ้โหอันนี้ต้องให้นะ จริงคือพี่นุ้ยก็ใส่เต็มทางคีนก็ใส่เต็มอะไรใช่เงี้ยคือชอบคีนเล่นแบบไม่กลัวอืมไม่กลัวที่จะสะบัดไม่กลัวที่จะผลักไม่กลัวพวกเนี้ยแล้วอืมันใช่มอะมันได้อ่ะก็เนาะอยู่หน้าเซตอ่ะนักแสดงรู้สึกอืมอย่างนี้แสดงออกแบบนี้แล้วตัวของจินอ่ะเราเชื่อได้ว่านิสัยของจินอ่ะมันแสดงออกแบบนี้ได้จริงไม่ๆแล้วแล้วมันสิ่งที่เจอมันมาเอาจริงๆมันโกรธพ่อมันมากแหละอือืเพราะก่อนหมน้ามนี้คือปฏิเสธมันไงมันจะไปหาคือพ่ออ่ะแต่พ่อบอกว่าให้เรียกอาไม่ใช่พ่อบอกอืว่าเป็นมอาอยากได้อาเป็นพ่อเหรออือาไม่ใช่พ่อมอ่ะมันจริงฝังใจไงเด็กอ่ะอืเออมผ่านมาตั้งกี่ปีต้นไม้หน้าร้านยังไม่โตเลยเขาตัดอ๋อเขา แต่งมา ก็แต่งค่ะ ถ้าไปวัดวงปีอาจจะโตแล้ว อ๋อ แต่ส่วนสูงมันเท่าเดิม แต่ฉันฉันงงมาฉันกร้านนวดฝั่งตรงข้ามไม่เจ๊งเลยตั้งกี่ปีแล้วอยู่ได้ไงอ๋อแล้วนวดเอเก่งอเออบริการดีไงโอเคฉันฉันชอบฉากนี้เหมือนกันฉากที่ตื่นมาแล้วเห็นเสื้อเลอะเลือดอ่ะอืมเออมันจริงนะเว้ยมันหาเอด้วยตัวเองก่ออนเฮ้ยชอบเล่นฉาตอนกนั้นเหมือนกันแรกฉันคิดเลยนะว่าถ้าแบบว่าเห็นเลือดแล้วแบบเฮ้ยวิ่งไปหาเจเลยอ่ะมันจะเป็นแปลกปกติอืมแต่เองแล้วเฮ้ยดูก่อนว่าพอเลือดอยู่ตรงตัวนี้ตัวมันก็กูไปโดนหัวนมนึกมาปะวะ ว่าหัวนมขาดเนี่ยมันอยู่ตรงนั้นแล้วนางก็ดูอย่างนี้เลยไงเปิดดูดูก่อนว่าเฮ้ยแล้วที่ไม่มีสำคัญคือตรงไหนมีหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันคือการง่วงที่ตาเลยนะไม่ค่อยสังเกตอะไรเออใช่หยิเออบนู่นหยิบนู่นทำนู่นทำนี่ก่อนแล้วค่อยมาเห็นไม่ให้แบบพอใชมาปุ๊บแล้วอุ๊่อะไรเงี้ยผิดปกติเอออันเนี้ยดีอันนี้เนียนเนาะเล่นเนียนเอเนีอยนเนียนอันนี้ได้เลยอ่ะแล้วพอใช่รู้ว่าเอาไม่ใช่เลือดตัวเองวิ่งไปดูเจแล้วเห็นแล้วแบบอย่างนั้นนะจัดซีนแบบนี้มามันเลยทำให้เราอะอารมณ์มันร่วมไปด้วยแล้วแบบเป็นห่วงเจไปด้วยจอืมริงๆอย่างเงี้ยอืแต่ถ้าเป็นมลุงนะลุงตะโกนเรียกแม่แล้วนะ เออ แม่ไม่อยู่ไงมันเป็นอะไรไม่รู้ไงเราตะโกนไปก่อนน่ะนึกออกปะเออแหกปากก่อนแหอืกปากมไปก่อนน่ะแม่ว่าไปอย่างเงี้ยใช่วิ่งลงไปแล้ว หาแม่ละถ้าไม่เจอกูเรียกรถพยาบาลนะ1572อะไรนะแล้วตัวของซีอ่ะอย่างที่เราบอกนะว่าเรื่องเนี้ยน้องซีคือชายมากอ่ะกับการเล่นอารมณ์เยอะเล่นตาเยอืมอะมากกว่าเรื่องหน้าอื่นๆโทเนาะกล้ามเนื้นเสียงเยอะอหน้ามันไปหมดเลยเรื่องเนี้ยเราเล่นแล้วมันหน้าหมันไส้ใช่มันเล่นมันน่าข้างรักรักแต่มันเล่นแล้วมันน่ารักแต่ว่ามันน่าหยุ่มอ่ะอือืมมน่าหยิกอ่ะมันแบบคือ สักทีสิแบบเออมันคนละหยุมกับอีแวนนะอ่าเอออันนี้คือคนละหยุมอยู่แบบเอ็นดูกันแบบหูยเออ มัน ไม่คือของ หยิกอีแวแก้มอ่ะนเนี่ยของอีแวนเนี่ยควรจะโดนแบบใบไม้อ่ะลงมาอย่างนี้เนี่ย โทษนะโทษเอาอย่างนี้ นะตอนนี้เราวกกลับไปหาอีแวนอีกแล้ว อีแวนเนี่ย ไม่ถ้ายังทำตัวอย่างนี้ก็จะโดนเอตลอดอย่างนี้อรับจบเออแต่รับน้องซีเล่นน่าจบไปจ้ะรักน่ารักมากน่ารักแบบชอบเลยอ่ะเรื่องนี้น่ารักจริงจริงแล้วคือบทซีนที่จะน่ารักก็น่ารักๆอืบมทซีนที่จะดูโตนางก็เล่นแล้วดูโตแบบในหัวเหมือนคิดอยู่ชอบ ตลอดเวลาว่าเราอายุ30ที่รักคนนี้มาก่อนชอบตอนเล่นอะไรอย่างเงี้ย29-30มากเลยนะอืมคือดูโตอืมดูมาชัวร์เลยแล้วแบบเฮ้ยคือซีสามารถเล่นขาสั้นก็ได้มาอะไรก็ได้หรือจะเล่นไปทำงานก็ได้อะเป็นหญิงนักอืมแสดงที่แบบ
ใช้งานได้เยอะพอมากจริงๆอ่ะพูดถึง29-30อีซีนนั้นก็งงนะทำไมฝันทีเดียวถึง2 รอบเลยอะอ๋ออีฝันซ้อนพี29เขาฝันยังซ้อนฝันไม่กลับมาที่ถือเค้กอ่ะฝันถืออืมเค้กอืม2 ครั้งซ้อนอ่ะ29ยังไม่กลับมา30กลับมาแล้วแล้วทีนี้พอแล้วก็30ปุ๊บ ตุยต่อเข้าโรงพยาบาลไม่อีเนี่ยจินมันบอกว่ามึงตกใจอะไรตกใจเหมือนเห็นผีเลยคือเหมือนกูเองจินมันไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองหายไปอ่ะซีนนั้นอ่ะอืมอันนี้ต้องก็เลยงงต้องไงยากนะเอออืมมันเลยงงว่าอ่ะทำไมจินไม่ได้แบบว่าถามคำถามประโยคนั้นนะประโยคนั้นคือเหมือนตัวเองไม่ได้ไปไหนอ่ะนึกออกไหมอือืมมเนาะก็คอนพี่เซิร์เซ็ปต์คือหลฟเหมือนกันอกให้งงค่ะอืมวันนี้พี่เซิร์ฟก็เราก็เห็นอิทธิฤทธิ์เล่นดุน่ากลัวชิบหายเลยอะคนอะไรก็ไม่รู้เซิร์ฟเนี่ยก็ยังชอบการพูดที่ชัดอืมขนาดบทที่เถียงกับแวนอ่ะฉันยังคอยฟังเลยนะว่านางจะพูดว่าอะไรคือพูดที่ประโยคที่พูดเถียงกับแวนอ่ะยังฟังชัดเลยขนาดพูดด้วยอารมณ์และความเร็วพี่ไม่ใส่อารมณ์พี่เซิร์ฟบอก ไม่ใช่อารมณ์ พอประโยคนี้มาคือลอยมาเลยอ่ะ เอลออยมาเลย ทันทีลอยนั่นแหละมาเลยเราต้องถจะบอกลึงตาว่ากำลังด้วยนะจะชมอืมอืม แต่เซิร์ฟเล่นมาอารมณ์ดีชมว่าพูดชัดดีชอบตรงที่อืมพูดชัดแล้วคือเราไม่รู้ว่าในชีวิตจริงอะเซิร์ฟแบบเป็นคนโกรธน่ากลัวแบบนี้หรือเปล่าหรือเป็นคนโกรธใครไหมแต่รู้สึกว่าพอเขาเล่นโกรธอะรังสีมันออกเว้ย หน้าบอกเลยเขาดูดุ ว่ารังสีอำมหิตไม่แต่สะพรึงเอาจริงๆรังสีเมียนะ คือมันโหดแบบว่าเมียโกรธอ่ะ รังสีคือหึงอะเอโมโหอเออะอเรังสีอออย่างนั้นน่ะมันเป็นรังสีไปเวนั้นน่ะแล้วคือหน้าไปแล้วคือเพื่อนก็แหย่ไม่ได้อะหน้าแบบเนี้ยอืมเพื่อนแหย่ก็ไม่เล่นค่ะขอคนไม่หน้าเล่นดุเขาแย่รังนะตาเขาแย่รังแตนนะคะเออใช่แต่พี่เติร์ฟตาดุตาดุหน้าดุตาแบบอืมแต่เลยแบบอืมไม่แค่นี่ดูนิ่งๆก็ดูแต่ดุละเขาใจดีกับจาว่าจะตายไม่เห็นเหรอเอาอันนั้นจาว่า ที่จะว่าบอกว่าผมโทรไปแล้วไม่รับเหรอ เออ ว้าย ก็คือชีวิตจริงสลับข้างกันจาว่าติดต่อพี่เซิร์ฟไม่ได้แต่พอมาแล้วก็มาหาทันทีน้องชวนไปเอออืมไหนก็ไปไม่เห็นเหรอหายคิดถึงละอืเม ออฉันจับตาดูเธออยู่นะ มันก็ดู บอกป้าปากประกาศไปเลยว่าอย่าให้พลาดนะ จาว่าดูแลแฟนเธอดีเอ้ยไม่ใช่ดูแลพาร์ทเนอร์เธอดีๆขอโทษพูดเอผิด อ พอแล้วปวดหัวด่าจนปวดหัวแล้ว ว้าแต่ยแต่ด่าเยอะนั่นแปลว่าจาว่าเล่นถึงนะลูกนะ โธ่ จะว่ามา ไม่ต้องเอาเลยนะบทแบบนี้ ขี้เกียจด่า จะว่าอันนี้ทิ้งคำถามไว้ให้ทุกคนนะคะจะว่ามาทวิตไว้นะคะว่าแม่ฟาร์มยังรักผมไหมครับ โอ้โหจาแต่ถ้าว่า เชิญค่ะแม่ฟาร์มขีดเส้นใต้ได้เลยไม่ ทำไมกล้าถามลูก หนูถามมันหนูรู้คำตอบอะ ถามเอามีเหมืมหรืออะไรอนเป็นลูก โพสต์ล่อให้มาแบบว่า คือ ไม่ต้องถามแม่ฟาร์มนี่มาถามพวกลุงพวกป้าแกเนี่ย เออเลี้ยงมากับมือตบตูเอดนอนอเป็นไงล่ะเออเปลี่ยนแพยังมเพิร์สไหมเฉดหัวตั้งแต่เล็กลงแต่น้อยถังไปเนี่ยแล้วเลย อือืม มอาจจะยังนะ เปลี่ยนเปลี่ยนแพมเพิร์สเธอตั้งแต่เห็นเธอเล่นเรื่องแรกค่ะ เออ หัวยังปูดอยู่อ่ะ เอเอออเอ้ยเนาะก็ประนะมาณนี้แล้วกัน ประมาณนี้ EP นี้อืม นะคะที่ด่าทั้งหมดด่าตัวละครหมดเลยโอเคไหมเข้าใจนะโอเคครับก็เดี๋ยวกลับมาดูด้วยกันเนาะนี่ EP 10นะครับแต่วันนี้สำหรับพาร์ทรีแคปของ EP 9ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครัสวัสดีคสวัสดีรับสวัสครัดีครับบอ่บาาย